เริ่มเดย์4กลับมาเปลี่ยนทางเข้าบ้านให้เป็นสวนผักเปิดมาก็ตัดกล้วยเลยจ้าเนื่องจากมันสุกหลายวันและฉันก็มองแล้วมองอีกแล้วก็รู้สึกว่ามันสุกถึงเวลาและที่ฉันจะต้องเอามันออกจากต้นสักทีหลังจากที่แบบมองหลายวันแล้วฉันก็ต้องมาจัดการต้นมันอีกรอบหนึ่งซึ่งต้นก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะทุกคนคือต้นฉันจะเอาไปลองแปลงที่ฉันกำลังจะปลูกผักเพราะว่าฉันได้เห็นคลิปของคนต่างประเทศอะที่เขาจะเอากิ่งไม้หรือไม่ก็พวกแบบเศษวัสดุอะไรเงี้ยมาลองพื้นฉันก็คิดว่ากล้วยก็เป็นอีกอันนึงที่จะทำให้เรามีแร่ธาตุแล้วก็พอเอากล้วยรองแล้วเราก็เอาดินมาโปะข้างบนซึ่งมันก็แบบให้ย่อยสลายกันไปเนาะมันเป็นไอเดียที่ very good มากเลยฉันก็เลยรู้สึกว่าจะเอาไอเดียนี้มาใช้ซื้อไอเดียนี้นี่ก็คือกล้วยที่ฉันตัดมาเมื่อกี้คือสภาพวันนี้คือไม่มีคลิปอะไรที่จะลงสวนหรือตัดหญ้านะเพราะว่าฝนมันเมาะแม่ตลอดตั้งแต่ฉันกลับมาถึงบ้านแล้วฉันก็มียาใจโดยการเห็นลุงกินน้ำจ้าซึ่งวันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้ไปละบาย